อนนี้นะคะแกก็เพิ่งอาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวแกจะมาใช้มาสก์กันนะคะวันนี้ก็จะใช้มาสก์จากญี่ปุ่นคือตัวลูลูรันตัวนี้เนาะยี่ห้อเนี่ยค่ะเขาก็จะมีมาสก์มาในลักษณะซองแบบนี้ที่ซองหนึ่งจะมีอยู่7ชิ้นสูตรอันนี้สูตรสีแดงก็จำไม่ได้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะขึ้นอินเสิร์ตไว้ให้ละกันว่าสูตรสีแดงเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรก็หยิบประมาณ1แผ่นแบบนี้โอเคอันนี้ต้องเก็บซองมันจะมากับถุงซิปล็อกนะคะที่เราก็ปิดใช้ได้หลังครั้งแรกที่เราแกะมาสก์ก็มาพับมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเราก็ค่อยๆคลี่มันออกมาได้มาสก์รุ่นนี้ก็รู้สึกว่าตามันชิดกันนิดนึงเนาะคนที่ชอบมาสก์หน้าจะเข้าใจว่าเวลามาสก์หน้าก็จะดูตลกนิดนึงเนาะโอเคเรามีมาสก์อยู่บนหน้าเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแก้วจะใช้เจลโรลเลอร์อันนี้ด้วยนะคะในการนวดให้เซรั่มที่อยู่ในมาสก์ซึมไปในผิวหน้าเรามากขึ้นนะคะวิธีการใช้เจลโรลเลอร์มันจะมาใน2หัวด้านหนึ่งเล็กสำหรับรอบดวงตาแล้วก็ช่วงปากตรงนี้กับด้านใหญ่นี้ก็สำหรับหน้าวิธีใช้นะคะแก้วก็จะนวดมันย้อนขึ้นแบบนี้ให้มันช่วยดึงใบหน้านะคะก็จะนวดตั้งแต่ตามกรอบหน้าจากตรงกลางออกไปที่กรอบหน้าของเรานะคะนวดที่หนึ่งประมาณ 3-4 ครั้งโดยที่เราไม่ต้องไปกดเขาแรงเนาะเพราะว่าตัวเจลโรลเลอร์เนี่ยก็เป็นหินที่ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่แล้วมันก็จะช่วยแค่ให้เซรั่มเนี่ยซึมลงไปในผิวดีขึ้นนะคะตรงคางนี้เราก็นวดไปเป็นเส้นตรงๆไปก่อน1 รอบข้างซ้ายก็เหมือนเดิมนะคะนวดออกสังเกตนะคะว่าแก้วจะไม่นวดไปกลับแก้วจะนวดออกแล้วยกแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่จากกลางหน้าแล้วก็นวดออกไปนะคะเป็นการช่วยดึงหน้าเราด้วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยอันควรที่เราไม่ต้องการร่างกายของเรานะคะเขาบอกมันจะมีลิมฟ์โนดคือสิ่งที่ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองเรามีต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โดยการที่เรานวดเนี่ยมันนวดออกอาจจะนวดดึงสารพิษต่างๆนะคะขึ้นมาที่ลิมฟ์โนดเพื่อที่มันจะได้กระจายออกไปจากร่างกายเราได้ดีขึ้นนะคะด้านหน้าผากนะคะเรานวดเป็นตัว X ขึ้นไปแบบนี้เฉียงอีกฝั่งหนึ่งเราก็นวดย้อนกลับขึ้นมาจากหัวคิ้วขึ้นไปที่หน้าผากประมาณ 3-4 รอบนะคะโอเคส่วนด้านเล็กนี้นะคะเขาไว้ใช้กับรอบดวงตาซึ่งมันจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วมันก็จะเข้าไปในซอกต่างๆได้ง่ายกว่านะคะรอบดวงตาแก้วก็จะนวดออกแบบนี้เริ่มจากหัวตาแล้วก็นวดมันออกไปทางหางตาแบบนี้นะคะด้านบนด้วยเบาๆแล้วก็หางตาไปที่ขมับแบบนี้แล้วก็มาที่มุมปากนะคะร่องปากตรงเนี้ยแก้วก็จะนวดขึ้นเพื่อลดริ้วรอยตรงนี้โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรารอให้มาสก์แห้งกันแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวแก้วจะกลับมาอีกทีตอนนี้มาสก์หน้าจะแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดึงออกกันเนาะโอเคเรามาสก์หน้ากันเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะลงเอสเซนต์ลาเมตัวนี้สกินแคร์ที่ใช้วันนี้จะไม่ใช้อะไรมากนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาผิวอะไรมากแต่มีแค่ที่ผิวแห้งก็เลยจะลองบำรุงหน่อยโอเค
ลงเอเซนต์กันเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะลงเซรั่มจาก Bio Effect ตัวนี้นะคะ ที่แก้วเคยบอกไว้ในคลิปที่เราเนาะว่าแก้วใช้2 หยดก็หยดลงมาบนมือก่อนเลยแล้วก็ทาไปเลยที่หน้านะคะลงสกินแคร์ถ้าเหลืออย่าลืมลงคอด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราน่าจะเด้งแต่คอเหี่ยวก็ทาลากมาถึงคอด้วยโอเคเสร็จแล้ววันนี้จะไม่ใช้เซรั่มอะไรแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาทาตานี้ยังไม่เคยพูดถึงแต่เพิ่งซื้อมาจากญี่ปุ่นมันคือ White Label Premium Placenta Rich Gold Gel สำหรับตานะคะอันเนี้ยเขาน่าจะทำมาจากรกอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเป็นรกแกะหรือรกสัตว์ชนิดไหนเขาไม่ได้พูดไว้นะคะในเว็บก็ไม่ให้ข้อมูลแค่บอกว่าทำมาจากรกก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยแต่เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องรอยดำรอยคล้ำหรือรอยบวมอะไรอันนี้ก็ใช้แค่พอริ้วรอยโดยเฉพาะอย่างเดียววิธีทาตาของแก้วนะคะก็คือจะลากเหมือนที่เรานวดใช้เจลโรลเลอร์ตะเกียบคือล่างจากหัวตาดึงออกไปจากห่างตาแล้วก็ขึ้นไปทางขมับแบบนี้นะคะก็จะเน้นช่วงห่างตาตรงนี้หน่อยตรงนี้ก็จะดึงขึ้นทางหัวตาแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงด้านใต้ตาก็เหมือนเดิมนี้โอเคเรามาทำกับอีกข้างหนึ่งมั้งตอนแรกคิดว่าจะลงไอครีมด้วยแต่ว่าน่าจะเยอะเกินไปแล้วแหละสำหรับปริมาณไอเซรั่มที่เพิ่งใช้ไปตะกี้ก็เลยเดี๋ยวจะจบด้วย Bioderm Life Plankton Mask เลยนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วหลังจากนี้เราก็จะได้ไปนอนกันสักทีเนาะปริมาณที่ใช้ก็ประมาณนี้นะคะเท่านี้นะคะเสร็จแล้วนะคะสกินแคร์รูทีนของคืนนี้นะคะบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ใช้ในปกติทุกวันเพราะว่าวันนี้เพิ่งใช้มาร์คไปก็อาจจะลดขั้นตอนเซรั่มตัวอื่นลงไปหน่อยเพราะว่ามาร์คที่เพิ่งใช้ไปมันค่อนข้างชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะก็เลยเหลือแค่ไม่กี่สเต็ปตามที่เห็นอันนี้แต่ในวันปกติก็จะไม่ได้ใช้อย่างนี้หรอกส่วนใหญ่แกก็จะสลับวนเวียนไปเรื่อยๆว่าแล้วแต่ว่าผิววันนั้นเป็นยังไงนะคะว่ามีสิวขึ้นหรือเปล่าผิวแห้งหรือเปล่าออกไปเจอมลพิษมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะแต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่อย่างพวกโทนเนอร์เอเซนส์อะไรก็จะเหมือนกันมีแค่เซรั่มมากกว่าที่จะเปลี่ยนไปตามวันตามสถานการณ์นะคะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ